สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนยังจำหมาป่าอัลฟาในเกม 99 คืนหรือชื่อภาษาอังกฤษ 99 The Forest ได้ไหมครับทำไมหมาป่าอัลฟาไม่เคยปรากฏตัวในชีวิตจริงเลยทุกคนหลายคนคิดว่ามันไม่มีจริงแต่ความจริงแล้วมันมีจริงนะครับแต่แค่มันสูญพันธุ์แค่นั้นเองสูญพันธุ์เหรอเพราะความจริงแล้วบนโลกเคยมีมันอยู่แต่มีน้อยมากมีแค่6 ตัวถ้าความจริงแล้วตั้งแต่ยุคนิวเคลียร์ที่สหรัฐอเมริกาทำสงครามกับยูเครนได้ทำการยิงนิวเคลียร์แต่ในยูเครนด้วยความที่มันมีโรคพิษสุนัขบ้าเยอะทำให้หมาป่าแถวนั้นถูกสารกัมมันตรังสีพร้อมกับพิษสุนัขบ้าขั้นรุนแรงทำให้แต่สารกัมมันตรังสีก็เป็นระงับสารกระตุ้นพิษสุนัขบ้าทำให้มันไม่บ้าแต่มันดุร้ายขึ้นทำร้ายคนขึ้นมองเห็นได้มากขึ้นหูดีมากกรงเล็บแหลมคมขึ้นฟันแหลมคมขึ้นดุร้ายมากขึ้นซึ่งทำไมผมถึงย้ำเรื่องความดุร้ายเพราะด้วยความที่ในเกมมันกัดเราเกือบครึ่งหลอดซึ่งแม่งโคตรเจ็บแต่ถ้าในชีวิตจริงมันกัดทีเสียเลือดแถมยังโดนน้ำลายที่เป็นพิษของมันอีกมันทำไมเหตุผลมันถึงตาแดงเพราะด้วยความที่มันโดนสารกัมมันตรังสีเข้าตาทำให้มันไปปัวเชื้อทำให้ตาของมันได้กลายเป็นสีแดงนั่นเองพูดง่ายคือมันก็เหมือนมนุษย์ที่แม่งขยี้ตานั่นแหละ เก๋น่ารู้เล็กน้อย มันสูญพันธุ์ไปแล้วมันปรากฏตัวตอน1994ซึ่งสมัยนั้นยังไม่มีกล้องถ่ายรูปหรือยังไม่มีข่าวทำให้ยุคสมัยนั้นยังไม่มีข่าวคราวของหมาป่าอัลฟาแต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้เรียกหมาป่าอัลฟานะครับในสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าเฮนเฟอร์ซิเกลฟอร์หรือหมาป่าอัลฟาที่เราเรียกได้มาจากภาษายูเครนและอเมริกาแล้วมันสูญพันธุ์มาตั้งแต่ปีไหนล่ะ2000ครับหรือยุค 2000 นั่นเองแกน่ารู้เล็กน้อยมันสูญพันธุ์ไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยที่มันจะไปอยู่หน้าบ้านมึงนะ